สวัสดีครับพี่น้องมาพอกันอีกแล้วครับผมหลังจากพักกันไปเที่ยวมามืดมื้อนี้ครับวันนี้ก็มาหาห้องพักให้ใหญ่เพิ่นเพราะว่าเพิ่นนอนในห้องน้ำห้องบ่ได้มันยุ่งหลายเลยต้นน้องไทเกอร์ก็เลยมาได้รีสอร์ทนี่นะครับเป็นบ่ได้รีสอร์ทอยู่ข้างฟาร์มกุ้งนี่นะครับรีสอร์ทนี่ห้องเพิ่นอยู่ครับได้ห้องนี้ครับเดือนละมื้อละ700 กว่าบาทห้องแอร์ย่างดีครับเพราะว่าเพิ่นเป็นฝรั่งคือว่าล่ะมันนั่นอยู่ในห้องบ่ได้เพิ่นเป็นฝรั่งกับคืนละ700พี่น้องใหญ่แล้วสิมาพักอยู่2 คืนสิมาเล่นน้ำสาวมนต์อยู่2 คืนครับพัก2 คืนเลยนะครับพี่น้องก็2 คืนก็ตกเป็นเกือบ3 มื้อครับอาจสิมีมื้อที่3ก็ได้ครับนี่ตอนนี้กำลังจะกินข้าวเลี้ยงกันครับบรรยากาศน้องพี่น้องร่มรื่นรีสอร์ทนะครับบ้านไม้รีสอร์ทอยู่ข้างบ่อกุ้งที่ผมเคยถ่ายตอนมาหาน้องใหม่พี่น้องจำได้บ่มาหาน้องใหม่แล้วกันที่ผมถ่ายไม่เบื้องวันนั่นรีสอร์ทก็เลยพาเพิ่นมาพักด้วยนี่ครับนี่ครับกำลังกันที่เฮ็ดยังลงกินกันตกลงเอาจังไดครับรอจานก่อนจ้ะรอจานเนาะบรรยากาศลมลื่นดีขนาดนั้นอันนี้ก็น้ำเนี่ยเพิ่นก็ต่อมาจากกันคลองที่เฮาไหลลงทะเลที่มาหอยพอกนะครับต่อกันทางคุณก็เป็นคลองเห็นว่าทางคุณลงไปคุณก็เป็นคลองโอ้ยตอนกินย้วนแหลมแม่พิมพ์พี่น้องเลยฝนตกแห้งเลยพากันยุบมากินอยู่บ้านต่อใส่กล่องมากินบ้านต่อพี่น้องมากินอยู่บ้านต่อเพราะว่าฝนตกแห้งพากันลื้อเลยกำลังนั่งกินดีๆโอเคขอบใจบรรยากาศดีครับพี่น้องรีสอร์ทบาเวลเคยมาครั้งแรกกันครับผมครับชมวิวทิวทัศน์ได้สบายเลยครับแขกคนก็มีมาเรื่อยๆเนาะครับผมสวัสดีครับครับกุ้งโอ้ครับพี่มันซื้อมาเสิร์ฟแล้วครับครับอันนี้เผ็ดไหมคะอันนี้เผ็ดนิดหน่อยพี่มันซื้อมาเสิร์ฟอันนี้ผัดอันไหนใหญ่ก้านั่งอยู่นั่นไหนก้าปลาปูดเป็นถุงเลยครับก็นี่แหละแพงกับตรงนี้แหละมันปลาแพงแพงงามสวยงามถ่ายรูปไปลงเฟซนั่นน่ะล่ะกุ้งนะกุ้งเผาไม่เข้าเหรอขนาดกุ้งเผาครับไอพี่น้องเห็นพี่น้องคนอยากน้ำก่อนมึงไหนบ้าคนใดเบื้องแล้วคนอยากน้ำเข้าครับเดี๋ยวอันปิดให้กันครับผมบรรยากาศย่ำแรงลมลื่นแต่ยังว่าบังเอิญมากน้องไทเกอร์ครับน้องกาโอ้ยเข้ากันปานรู้จักกันมาเป็นปีครับพี่น้องปานรู้จักกันมาเป็นปีพวกมึนบ่มึนเบิ่งเอาเลยครับมึนหลายแต่ว่าก็มึนแฝงในความน่ารักของเด็กหน่อยแล้วเดี๋ยวคักลูกกินเลยลูกกินเลยเอาเลยนะเนี่ยกินเนี่ยเพราะพี่เพิ่นเนี่ยอาชีพเอาเพิ่นก็โอ้คือว่าเพิ่นก็สิไปกินแบบเฮามันกินบ่ได้นะครับเพิ่นกินกันแต่ละคำบ่ได้just curious because we only have one beer in the freezer แก้วแล้วเขาเอามาให้บอกเขาแล้วพี่เพิ่นก็ซื้อปูอันนี้เขาเอิ้นปูม้าตัวนั้นล่ะเนาะปูม้ามันเสริมกับกุ้งขาวอนามัยเฮานี่นะครับโอเค Yeah, we have enough. This guy has to put maybe put right here. That guy put right here. โอเคงั้นเลยเหรอเอาง่ายๆเลยแบบลูกทุ่งบ้านเขาเลยครับ Yes sir honey I just take off my shoes just like the kid take off วันนี้มานั่งบอกให้มานั่งใกล้กันแต่สักเดียวจะนั่งกับแม่โอเคแม่เนี่ยไม่นั่งคนนี้หนูจะนั่งกินเลยแบบนี้กินเลย เอาเลยป่ะครับอันนี้เหลือถ้วยก่อนครับไปเอาสวัสดีครับราคามากินน้ำกันเลยอาหารเลิศหรูนะคะมากินเลยค่ะมากินน้ำกันแซ่บมีต
แต่ของแซ่บ สวัสดีครับผมแต่พ่อรู้ว่าสิกินอหย่างมันหลายครับพี่น้อง ๆเต็มโต๊ะเลย ปกติเขากินแต่หมกหมวกเขามื้อนี้เขาไม่กินอาหาร Ready? อันนี้ Not fork, but I got it. เผ็ดว่าคุณลุง เอาเลยครับ Don't worry about it. เอาเลยคืออย่างเงี้ย Okay, all I need is a plate. มันเกินมาวันนี้เนาะกินอาหารหลาย I don't have an opener. Don't have to worry about that ไปขอเกี่ยวเขามาได้ไหมฮะ ได้เดี๋ยวผมขอไปขอตรงไหนครับบอกเดี๋ยวผมไปเอา แก้วเอาแต่แก้ว เดี๋ยวไปเอาแก้วครับ ลูกรักค่ะ Eating crab. You want some You want some You want some มาค่ะมากิน He น้ำ didn't กัน want any shrimp. He wanted to break it apart. อาหารทะเลล้วนๆมื้อนี้ อาหารทะเลล้วน Okay. Need drinks. ปูแน่นไหม ๆนี่กู แน่นไหมปู Okay, can I have a plate over here? เหมือนเหมือนอยู่ภูเก็ตเลยแน่นมากเขาเอิ้นว่ายังก่อนมิกม้าเนี่ย delicious เลย Amazing. Amazing. Cup and cup. Look, behind me. thank you ขอบคุณครับลูกขอบคุณครับ เราใช้นี่แล้ว ปูเห็นมา I wouldn't eat one of those crabs, just one. Yes. Right now. ปูสดมากสาวมนปูสดมากแน่นมาก yes yes ชอบไหมคะพักที่นี่ yes very good very good very good ขอบคุณค่ะ ระวังนะข้างล่างก่อน ขอบคุณครับอันขอบคุณครับรอก่อนลูกเอายืนขึ้นก่อนยืนขึ้นขอบคุณครับบอกเพชรก่อน สวัสดีครับ โอ้ย good very good สวีทให้อายเป็น เอามาถึงลืม How about น้ำโคลาสั่งได้เลยโคลาeverything ไม่เคยใช้แล้วก็ไอ perfect? ไอ Is wasabi? Is that wasabi? yes one for you one for แก้ you รู้แล้ว Mm. กินดูเป็นยังจังใดวะกินแล้วก็เข้าปากเคี้ยวๆล้วน Can I get soup? what's that I need a bottle opener for this. ข้าวผัด you want champagne or We not can do that. Yeah. yeah You want me to open up? yes Oh, it's going to pop. Dad can't see it pop. Sure. Up. จ้าเปล่ายัง แล้วคัน I นี้ need something ไปอยู่ else กับน้อง besides กาไปหน้าเนี่ยพูดภาษาได้เลยเนี่ย Make it easy this time. yes sir honey Pop. yeah very good look มาค่ะอร่อยมากบ้านนี้พี่น้องมาอาหารมีแต่อาหารทะเล Look at ค that. รับ popping yes very good แซ่บหลายเนาะ ปูก็มีใครยังนี่เลย Oops. This time. Guys, I think it's going to pop. ได้บรรยากาศที่สุดพี่น้อง อันนี้ปานที่เขาออกมาต้นทุนแล้วล่ะเนาะโอ้ตกใจหมดผมเลยว่าเสียงอะไร Oh my god. Dad can't see a cat. Where's the cat? Right here. Oh. ขวดหนึ่งเบี้ยของนะเนาะ Look at you. The ear pop. Ear pop. Okay. Look, found That's it. so I good. found it. กินเป็นบ่น้องบ้าน Dad can't throw it into the ocean? No, now don't put it in there. Here. Baby. ที่บอกคนไม่ต้องแต่แบบนี้ Put that in the แค่ trash. ขอบคุณค่ะ I don't want to put that in. No. คือกันกับเบียร์เลยเดียวกัน ของน้องไอ้ที่แอร์ซ่องไอ้เบิ้งมันเป็น คนละอันเนี้ย มันออกสิหวานนิดหวานนิด You need beer. คนละอันกับเวน ลิ้นกับลิ้นมาเป็นเด้อค่ะ ไม่หากันแ
bye. You want champagne? You want beer? Beer. Beer, okay. You want mommy open for you? Daddy. I can open it, but I don't have the พ่อ opener. เห็นกินอาหารแบบนี้จะใครอาย I have a case in the car. กินบ่เป็น Mommy. แล้วก็สิยก Daddy, แล้วสิ baby ย cup. กทั้งขวดให้เด้อเด้อ เอาเลย เราบอกว่าเราก็กินแชมเปญแล้วสิกินเบียร์ สองตัวก็ Yeah, give me that. ด้วยเลยจ้ะ ดูเลยแค่เนี่ยน้องไทเกอร์คือเคล็ดคักจะนอนบัดนอนเลยถ่ายรูปไปลงเฟซนะยายผมว่าเท่าไหร่ Tiger. ก็สับจกเอา ใช่คุณก็เขาทายแล้วเขาจะกลับล้างมาเบอร์เขาหยิบในใจมาโทรศัพท์มัน สับล้างมือเลยนี่ก็ไม่ได้แล้ว ไม่ได้ไม่ได้อย่างเดียวเลยเขาเปิดได้อีกนะมันต้องเข้าที่จะอื่นมันได้จะทายเบอร์เขากลับมาไม่ใช้บ้าไว้ใช้ ไม่เลย ถามว่า บอข้างในมีได้ที่10 ที่เป็นกระปุกเห็น อันนี้คืออะไรที่ ที่แล้ว ข้างใน Yeah, you want put the card on เด้อ อะไรครับ ฉันกล้ามปูนะ Oh yeah. Cam Yes, po, in hindi case ako. anybody else wants beer. Okay. In case กล้าม anybody else สวย wants ๆนะ it. ช่องกลางแล้ว Not love no joke. อันนี้ยิ่งอร่อย หลังมูแล้ว Tiger, easy. You know, you've fallen in the pond tonight. ปูเนื้อแน่นมาก เอานี่ เนี่ยปูเนื้อแน่น วัดขับ Good. เนื้อดีgood Good? จับเอาเลยครับทำสบาย Cheers. Yes เอา cheers Cheers, cheers. ชนแก้วชนแก้ว cheers cheers มา cheers จะชนเปล่า โอ้โอ้มันเหมือนสปายนะอันนี่เนาะ Good. เหมือนน้ำสปายขวด Here's just what, just what it is. น้องพี่เรา คล้ายๆสไปซ์แต่ว่าสไปซ์มันจะหวานแต่อันนี้ออกจะเปรี้ยวๆนิด ครับผม Good. Ooh, my body. จริงๆพี่บอสที่เรามาวันอื่นเขามาแล้ว โอเคอะไรเด้อ No problem. You hungry honey You hungry You want some ข้าว Gave about that. Okay เป็นอะไร He's มา hungry, กิน so แซ่บ just บ่ put it on that. กินแค่มีกระปูมีกุ้งมีอย่าง I usually do อาหาร it. ทะเล He didn't have it, but he just ate with his hands. He hated a lot. แค่แค่ What are you doing ปู up there? ไข่ สุดหล่อของเรา นี่ก็สุดสวย ตัวเด็ก Mm. ไทเกอร์เป็นอะไรไทเกอร์ ไทเกอร์ไปไหนลูกไทเกอร์เซฮัลโหล ฮัลโหลกันแล้ว ฮั ลู ล ก โหลฮัลโหล นั่นน่ะถูกมือ Mm-hmm. อันนี้ไทยอะไรเนี่ยกะก้า ครับ อร่อยนะ Up. กินเดี๋ยว อีท อร่อย กินให้หมดกินให้หมด yes เอื่อยเป็นเลี่ยงจ้ะไม่กินน้ำเสริมเผ็ด Yeah. เต็มที่ FC มาจากอเมริกา This is what I like. yeah very good Boom. very good yes very good good Boom is good. ก่อนกินข้าวเยอะเนี่ยโอ้จัดบ่ได้หรอเดี๋ยวแห้งบ่มีจะได้ เอานี่ด้วยมองไม่เห็นหรอ you want me to หมดแล้ว you No, I got it. วัดสับ Got it, got it, ไก่ got it, มัน got ทุ it, ก got it. เป็นไข่เมื่อไหร่ มันก็เคยจะไปกิน แค่นี้ ไทเกอร์ครับ ไข่มันแหละเขาไม่กินไข่ เมื่อไหร่ เพื่อคงกินเลย ไม่ได้ Tiger's settled down. แต่ว่าพี่น้องเนี่ยกวนมาก แน่นมากเนาะ แน่นมาก Ready to eat, ready from สดจริงๆ yes สดจริง ปูสด กินทางพี่น้องเลยเดี๋ยวพี่น้องอยากนั่ง แม่นบอก พี่น้องอยาก เพราะ ได้ ว่า กินได้เลย เพราะว่าอยู่อีสานบ้านน้องมันกับพวกนี้กินแล้วหายากกินกับเพียงครับ Mm. That's a piece of crab meat. ปูอันนี้โลละ500 600 บาท ก่อน แพงมาก Mm. กาบมันอ่อนกินได้เลย Thank you. Why the pain the child is wet ลองเพ่ง Why the pain is wet จานคุณเห็นอ้ายหินก่อนเลย เดี๋ยวนี้ถ้าเกิดกลับนี่ไอ้น้ำไอ้แท้ๆได้นี่น้องได้เกิดนะครับ ๆแบบภาคหลาย เปิดตอนคลิปของน้องก้าใช่ไหมทำไมฉันชอบจังเลยไทเกอร์
ยังบ่ได้พูดจักกันเด้ มันเป็นความผูกพันเลย ไม่บ่ทันได้พูดจักกันเด้บอกว่าโอ้อยากไปหาได้ไหมอยากไปหาได้ไหม Can I want to see him Can I want to see him You hungry for anything? Yes ไอ้เหี้ยบ่รังเกียจก็ยินดีเลยเนาะ Hungry? ดีใจหลายพี่น้องดีใจเลยเพิ่นมาเล่น ดีใจว่าเพิ่นบ่รังเกียจเฮาล่ะพี่น้อง โอ้ยบ่มีการรังเกียจกันฮักกันแท่งกันไว้ดีที่สุด Already full. อยู่บนเป๊ปซี่ฮันโอ้คนละแก้วแก้วนกไม่มีแก้ว ไม่เป็นไรค่ะไม่เป็นไร ไม่เปิดนะไม่นะ โอ้ไม่ก่อนหมื่นคักพี่น้อง ที่นายเกียรติบอกปาก That's like no. Really good delicious everything good มือมันลื่นมันเราจับอันนี้แล้วมันลื่นมันหมุนไม่ได้ Yes. สุดยอดพี่น้องนะเจอบรรยากาศ แซ่บ แต่ว่าการกินอาหารพวกนี้มันยังเลอะแน่เลยครับเลิก เรื่องกระดาษชู่มา มันเป็นอาหารแบบเลอะพี่น้องเข้าใจกันนะครับ delicious Gigantic. ถ้าเอาไปเฮ็ดปูดองตำเส้นส้มตำนี่โอ้ยครับ All that stuff out. ผัดสาทำไมไม่มีใครกินเลยอ่ะเผ็ดเหรอคะ แซ่บไม่เผ็ดเท่าไหร่ หนูชอบกินน้ำเผ็ดๆอร่อยยอด กินเลยลูกกิน ป้า เยอะ คนเราขายเราหย่อได้ถุงใหม่ห้องมัน อยู่บนหัวอยู่บนข้าวมัว No, he doesn't like it. I think it's He likes I think he Say, likes Mike. the crab. Ooh. yeah ปู very good too Yeah, I don't like food. Nah, I don't like it. ยังดียังสิบอกไทยได้บ่ละเอียดบ่เลยเนาะต่อไปสิบอกไทยได้หมด ได้กินยังว่า ว้าวได้ค่ะว้าวได้แต่ว่ามันใส่สมองนิดหน่อย โอ้ เวลาเขาสิบอกอย่างเราต้องคิดก่อน ครับ ไปทำแล้ว เราต้องคิดก่อนว่าเราจะพูดอะไรบ้างอยู่ซื่อๆสิไปเว้า เอามาได้ เนี่ยเพราะว่าเขาใส่ภาษา ลูกค้าอยู่ในลูกค้าที่ร้านตัดเสื้อผ้าเปลี่ยนดีไซน์น่ะต้องใส่ภาษาอังกฤษใส่ภาษาอังกฤษตลอด ครับ ภาษาไทยเฮานี่สิบ่ค่อยได้ใส่ปานใดก็ขอโทษแล้วกันเนาะแบบเฮาเว้ากับลูกค้ามันมีแต่ลูกค้าคนอยู่ใช่ ความเคยชินนะ เนี่ยเฮาอยู่กับลูกค้าเฮาพูดเฮาก็ต้องใส่ภาษาอังกฤษติดต่อลูกค้าอย่างนี้ก็อย่าว่ากันเนาะค่ะเนาะ นั่นอย่างนั้นน้องอันไทเกอร์เนี่ยคันเกิดเรียนภาษานี่สบายได้เลยเหมือนกันเนาะได้เปรียบเด็กน้อยทั้งไทยเนาะเพราะว่าเขาบอกอยู่ประจำ เพราะว่าน้องไทเกอร์นี่เสาร์อาทิตย์นี่น้องไทเกอร์ต้องไปเรียนภาษาไทยที่วัดไทย ครับกันแบบนี้นะคือน้องการตรงนี้ภาษาอังกฤษแบบนี้ครับกันได้วันนี้ ที่ได้เป็นเพื่อนกัน จะได้คุยกัน แล้วพอเราเป็นเพื่อนกันแน่ เดี๋ยวคุยกันรู้เรื่อง ผมเลยกินมาพอกันแล้ว ไปเลย อยู่คนละซีกโลกมันยังได้ ไป เจ อ อยู่ กัน ใน ใน กั นั้น บไทเกอร์ไหม No. ไม่ แล้วจะไป ไม่ อยู่ไหน คะ คะ พูดเพราะๆสิลูก ไทเกอร์ you want to stay in Thailand right here yes yes sir Is this Thailand? yes sir I'll stay Thailand. I like stay in yeah America. because the Tiger have the house in Thailand Yeah, but tigers go to school in America. in We got school in America. Hey, we got school in Thailand.
Yeah, up to you. Not the same. Not the same. But we have 2 schools in Thailand and America. น่ะ Yeah. เขาบอกว่า That's เขา right, อยาก two เรียน schools. อยากเรียนทั้งสองประเทศเลย Yeah, but Oh, same as America. That tiger is going to. That's not for kids. That's for tiger. That's right. That's for kids. That's for tiger. ภาษาไทยเนาะ Yeah, there you go. เขาอยากพูดได้ทั้งสองภาษาเลยภาษาอังกฤษภาษาไทย That's Yeah, very good, sweetheart. that's not Yeah, for we go tiger. to That's school in America. Now we come back to Thailand. Yeah. Start house. that Till he gets out of that's college. not for. That's not for kids. That's not. Delicious, แซ่บแซ่บมาก Daddy. Yeah. แซ่บมาก That's not for kids. That's for tiger. And that's not for tiger. That's for kids. พูดเก่งมาก You're right. จะได้กินมันมันภาพกินถ้ามันไม่ได้ กินให้เบิด Hello. Give me more. Wanna say that? สั่งอย่างสั่งหลาย เออครับ กระบุ้งว่าสิไลปันนี่โน้ตเปลี่ยน เออ Hi, girl. อะไรลูก You okay? Get up. ว่าเป็นยัง โอ้ยเก่งจังจริง Here, come here. Come here. Come on, you can do it. Come on, get up. Come on, honey. Come on. Come to mommy. Come to mommy, please. ว่าเป็นยังหรอก You hurt yourself, right? ร้องไห้ I think he hit his head. มาเร็ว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  I think he hit his juju. มาลูกมาเออมา ว่าเป็นยังว่าเป็นยัง You can't give up. You fall and you can't. เอาพอพี่น้องงั้นในภาคกันอิ่มอยู่ Everything good? ถ่ายต่อครับ ไปต่อ ถ่ายตัวยัง That's okay, that's okay, okay? You be nice, you be nice. มาเก็บนะมาเก็บ That's okay. Can you sit over there? Very good. Good, good boy, good boy. Sit down, sit down. ขันเป็นลึงกับขาแห้งสิขาดน้ำมันเนาะ Lay down. That's what you want to do. You're tired, huh? Tired. Sleepy time. อาบน้ำเรียบร้อย Yeah. อาบน้ำพ่อก็อาบน้ำนี่ก็อาบน้ำเพื่อกันแต่ว่าเราบอกว่า อย่าให้นานนะอย่าให้นานนะวัน Yeah, baby cup. นี่เราบ่มียุงเนาะยุงบ่มี Uh-huh. เราเห็นที่ดีเนาะ Stick in there. เรามาฉีดสเปรย์ ผ่านงานไปแล้วล่ะ ครับ เขามาฉีดสเปรย์ป้องกันยุง Say raw. แค่ลูกค้า ดีมากเนี่ย You good? I can't say that. อากาศลมลื่น แล้วยังมากแล้วก็มาฉีดเขาหูก็ Oh boy. สิมานั่งกิน Raw. Took a chair. Go by Mike. Oh, what you do? เขาก็มีอาหารทุก What อย่าง you do? I can't see รู้ you. อย่างนี้ Tiger มากิน go. อันนี้กัน Tiger go. I can't see tiger. ตกข่าวตั้งแต่แรก There you are. I ก็ see ให้ you เรา now. นี่บรรยากาศดีมากบรรยากาศดีมาก There อยู่ you are. There's my handsome young บิ boy. ดอยู่ที่ทะเล My handsome young อิ man. ตาลีนะครับ Okay. บรรยากาศดีมาก Oh. You take your glasses. You just จะ take ให้พี่น้องได้เห็น Daddy. Yeah, baby. Cuppy. God, now I can see. Ah, there you are. เนื้อ There ปู you แน่นมาก are. เนื้อปูแน่นมากเยี่ยมมากเลยสองคนเนี่ยมันสดมากสดจริงๆ yes แน่นมากที่สุด Everybody else some more champagne? More champagne? one more champagne No, I want their. Everybody else should have champagne. Keep on dipping it out till it's gone. ผมมุนพอแล้วนะ ถึงไม่ค่อยเป็น Yeah, so I had champagne before. You still have the other bottle in there. You have two, half a bottle, right? yes Bubble daddy. กินทุกอย่าง Tiger, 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 tiger. ผมว่า อย่าเมาแอะเลยล่ะ ครับเขา หรือไม่เมา Yeah. เบียร์กินให้เบิดเด้อ You answered. ถ้า You're right. ถ้าไม่หมดไม่ต้องกลับ ตายแล้วโด Here, น you บังคับ answered to พี่ your น้อง first, you answered to your name. ไม่ให้ Beer. กลับเลย Beer. Yes. สุดยอดครับ Oh, beer. Yes. สุดยอด
There's nothing wrong with that. Nothing wrong with that. Yes very good Oh, hey, yeah. เยี่ยมกินไม่หมดไม่ต้องกลับ yes Yeah. นั่นแหละ Beer Hong Kong. เราเอากินไม่หมดไม่ต้องกลับ Tiger, easy, easy. ต้องกินให้หมดก่อนถึงค่อยกลับ Oi, oi. อร่อยไหมอร่อย very good Yeah. I ate a lot down at the shore before it started raining. I choked. I ate an awful lot. เรากินปูไปสองนั่นตอนที่เล่นนิ่งเลยเราสิพยายามกินให้มันเบิดแล้วกุ้งเราพยายามนี่เป็นเนี่ย Shrimp. เราบอกว่ากุ้งอยู่ไหนปูอยู่ไหนอันนี้แล้วก็ที่นี่เราบอกว่าเดี๋ยวปลากระพงเนี่ยมาที่นี่เราบอกว่าเนี่ยปลากระพงเนี่ยกินเยอะกินเยอะคนละ ครับ Don't fall again. วันนี้เมนูกับปูมากป Look ลา at กับ your ปู chairs just ผัด slippery. ปลาหมึกมาหนาโอ้ยยังบ่ได้เปิดซื้อว่า Chairs just ยำปลาหมึ slippery ก little นะ bit. ไม่ได้ยำไม่ใช่ย อะไรครับ ำปลาหมึกนึ่งมะนาว โอ้ปลาหมึกนึ่งมะนาว Baby cup เอา of คิดตัวขอโทษครับเพราะว่าผมก็ได้กิน ยังอัดอยู่บน อัดอยู่ครับเลย บอก ว่าเป็นยังครับว่าเป็นยังครับมาตามสบายไม่เป็นไรครับ ฟิลค่ะตามสบายเลย เดี๋ยว เดี๋ยวให้มันได้สักพักนะครับไปผิดไปอะไร กินทำเบิ้ลถ้ากินไม่หมดไม่อยากกลับบ้านนะเนี่ย กินให้หมดซื้อมาแล้วต้องกินให้หมด พี่มิกกี้อิ่มแล้วครับ แล้ว I อิ่ม ไม่กินครับ แล้วอิ่ม again. I ate. อิ่ม Him. อิ่มแล้วโอ้ แล้วกินอยู่แต่หาดเห็นบ่ที่เราตักเขากินอะไร แสดงว่าหิว เนี่ย There we go. เฮ้ย Bye. One more. แม่ถือกลับ ในลูก Good enough. กล้ากินกล้ามเงินเหลือ Not กล้าม for photos. Not for photos. ลุ Yeah. งบอกให้เลย Yeah. Look at that. Look at that. D. Set. There you go. ไม่เหี้ยสปีดฮอตไม่เหี้ยเขาตัดให้แล้ว Yeah, right in there. เดี๋ยวเรา คืออยาก Daddy, I'll There you go. Mommy, I'm hot. What? Mommy, I'm hot. อยู่ฮอต พร้อมกินเลยค่ะเนี่ยเนาะ Unless you turn on the fan. But what's going to happen if you turn on the fan? no ใช่ก็ Maybe just a little bit. I don't think so. คนเนี่ยเลยนะ Oh yeah. There you go. แสดงว่าครูเนี่ยเขาคัดอย่างดีนะทำร้านอาหารแบบนี้เนาะ Try wiggling the plug. It's in. แซ่บมาก อันนี้คือผัดอะไรนะผัดฉ่าทะเล ปลา ผัดฉ่าทะเล พี่น้องมาเบิ่งเลยครับนะครับฉากสุดท้ายเฮาแล้วบัดนี้ กิน เป็ ไม่ น หม แน ด วใดปาดมัน กินเลยอันนี้ ที่เราสั่งมากเกินกำลังครับพี่น้องกินบ่ไหว ยังเหลือคือเก่านะครับ นี่กุ้งอันนี้เหลือเยอะกว่าเพื่อนครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้ซัดต่อพี่น้อง โอเคครับนะพรุ่งนี้เร่งบอกกันไหมสำหรับคลิปนี้เอาไปซ้ำนี้เนาะพี่เนาะ ครับ นอนรับฝันดีพักผ่อนเดินทางมากกันเหนื่อยครับ ส ผ วัส ม ดีค่ะ ครับ สวัสดีค่ะ เอาอันครับผม สวัสดี เอาอันนี้แม่เราด้วย สวัสดีค่ะ สวัสดี ค ค่ะ รับเอาน้องก้ากับน้องไทเกอร์เร็ว สวัสดีครับ บื้อ โอเคครับพอกันไหมคลิปหน้าพรุ่งนี้แหละครับผม ย